จะถ่าย สวัสดีค่ะถ่ายยังเดี๋ยวไม่ทันสวัสดีค่ะ ตอนนี้บ่าวสองนางมันเลื่อนเรืออีกแล้วนะคะเนื่องจากเรือติด ถ่ายหน้าตัวเองทำไม ไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเอง อ๋อเหรอ ถ่ายกล้องหลัง เนื่องจากว่าบ๊ายบายเนื่องจากว่าเรือติดหล่มแล้วนะคะ ติดชะง่อนหิน เรียกชะง่อนเหรอ หรือเรียกอะไรก็ไม่รู้ติดหิน แต่แล้วอันบอ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรือโครง